ภูวินรู้สึกว่าคำว่าดาราเท่ากับสาธารณะเนี่ยรู้สึกยังไงกับคำนี้ดาราเท่ากับสาธารณะ อันนี้เป็นเรื่องจริงคือคุณขายความเป็นส่วนตัวเพื่อเม็ดเงินที่คุณได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาขึ้นมาแล้วเราอยากจะไปปรึกษากับเพื่อนใน GMM เนี่ยเราจะไปปรึกษากับใครพี่เตตะวันทุกคนชมพี่เตหมดว่าพี่เตเป็นคนน่ารักอะเราก็อยากจะเป็นที่รักแบบเราก็อยากจะเป็นเหมือนพี่เตใช่2 ปีก่อนเพื่อนเสียเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ทำอะไรไม่ถูกนะมันทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปไหมมันเปลี่ยนไปไหมมันเปลี่ยนไปแต่มันก็เปลี่ยนแค่อาทิตย์เดียวอะพี่หลังจากนั้นมันก็กลับมาปกติมันก็เหมือนเดิมสวัสดีค่ะคุณภูวินสวัสดีครับพี่ดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Last Supper นะคะจริงจังมากรู้สึกว่าไม่ค่อยชินไม่ชินพี่ในโหมดนี้ไม่เคยเจอพี่โหมดนี้จริงจังขนาดนี้มาก่อนไม่ชินคุณในโหมดนี้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรคืออยากรู้ว่าปกติเป็นคนคุย Deep Talk ไหมไม่ค่อยนะพี่ไม่ค่อยด้วยเนเจอร์เราด้วยแหละเราเป็นคนแบบทำแล้วไปข้างหน้าเราไม่ค่อยได้มามองกลับมาที่ตัวเองเท่าไหร่คือหมายถึงว่าเป็นคนแบบปัจจุบันมากๆใช่เป็นคนปัจจุบันและอนาคตมากๆคือแบบไม่ค่อยแบบปัจจุบันและอนาคตไม่ตกตะกอนจริงๆผมเป็นคนไม่ตกตะกอนผมแบบเชี่ยวันนี้ทำพลาดว่ะช่างมันแล้วกันไปต่อไม่ได้ก็คือแบบ go on ใช่ก็เลยแบบตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้นจริงๆนั่นแหละก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงค่อยๆไปถ้าเกิดว่าคนมาเจอคุณภูวินครั้งแรกคิดว่าเราจะแนะนำตัวเขายังไงสมมติว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นใครมาจากไหนครับผมสวัสดีครับผมภูวินครับก็เป็นศิลปินนักแสดงครับผมแล้วถ้าเกิดว่าให้พูดเกี่ยวกับตัวเอง3คำที่ describe ความเป็นภูวินมันจะมีคำว่าอะไรบ้าง3คำที่เป็นตัวเองถ้า3คำที่เป็นตัวเองเหรอพี่น่าจะเฟรนลี่มั้งเฟรนลี่1นิ่งนิดนึงนิ่งเฟรนลี่นิ่งแล้วก็เฮฮานะผมเฮฮาอยู่เป็นคนแบบเฟรนลี่นิ่งเฮฮาเราเป็นคน introvert หรือ extrovert คิดว่าผมว่าแบบ50-50เลยแล้วแต่เคยทำเทสนะที่มันแบบพวก MBTI นู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย49-51สลับกันไปเรื่อยๆใช่แล้วเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราชาร์จพลังงานด้วยอะไรแบบทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเราทำให้เรามีพลังขึ้นมามากขึ้นนอน กันเป็นคนนอนเยอะเป็นคนนอนเยอะจริงๆพี่ถ้าวันไหนไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกอะผมตื่นแบบบ่าย 2เงี้ยแล้วดิมอยากรู้ว่าคนข้างนอกอะที่มองเราเข้ามารู้สึกว่าภูวินเป็นคนแบบไหนแล้วเราอะเป็นแบบนั้นจริงๆไหมหลายคนเวลามองเข้ามาคิดว่าเราเป็นคนดุคิดว่าเป็นคนดุใช่คนชอบกลัวจริงเหรอเราไม่เคยเห็นภูวินในด้านนั้นไงเลยไม่รู้ว่าจริงๆปกติพาร์ทดุของเราเนี่ยมันจะเผยให้เห็นช่วงเวลาไหนทำงานหรอหรือว่าแบบคือผมมันไม่ได้ดุพี่แต่หน้านิ่งผมมันดุแบบหน้าเวลาไม่ยิ้มใช่แล้วผมเป็นคนติดหน้านิ่งคือแบบพอโตขึ้นก็เลยพยายามยิ้มเยอะขึ้นแต่ว่าพอหน้านิ่งปุ๊บอาจจะดูจริงจังจะดูดุพอที่รู้สึกว่าภูวินอะยิ้มบ่อยหมายถึงว่าเป็นคนแบบว่าเหมือนภาพจำมันจะเป็นแบบยิ้มเยอะอะจะพยายามพี่เพราะว่าคนกลัวในลองหน้าบึ้งได้ไหมคะแบบเวลาหน้าแบบหน้าเฉยๆอะหน้าเหมือนแบบอย่างนี้เลยเหรอคืออันนี้คือนิ่งอันนี้คือ default อันนี้คือ default ปกติอยู่บ้านว่ะหลายๆคนชอบบอกตอนเด็กๆว่าแบบโดยเฉพาะแม่จะบอกว่าแบบเราหัวหน้าเหมือนพ่อหน้าดุยิ้มเยอะๆอย่าไปทำหน้านิ่งๆคนก็กลัวคือมีสิ่งนี้แบบฝังมาใช่ตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะ express ความแบบสดใสความแบบยิ้มอะไรเงี้ยก็จะพยายามเพราะหลายๆครั้งคนจะชอบไม่กล้า approach เราเพราะว่าคิดว่าเราเป็นคนดุแล้ววันนี้คุณเป็นยังไงบ้างแบบสภาพอารมณ์ความรู้สึกต่างๆตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนเนี้ยคือพี่ไม่ได้นัดเช้านะพี่นัดค่อนข้างสายนะแต่ผมเป็นคนไม่ตื่นเนี่ยพี่ผมง่วงเลยตอนนี้ง่วงตอนนี้ก็ยังง่วงอยู่อยากดื่มอะไรหน่อยไหมมีกาแฟไหมพี่มีใช่ไหมจริงๆใช่ไหมรายการจะชิลมากคือสามารถคุยแล้วก็ดื่มไปด้วยได้หรือดื่มก่อนเลยสักหนึ่งเสร็จผมแล้วภูวินจะได้ตื่นภูวินปกติเป็นคนกินกาแฟตลอดอยู่แล้วป่ะคะกินครับคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบกินแบบเครื่องดื่มอร่อยอ่ะ
พวกลาเต้พวกนู้นนี่นั่นแต่ว่าถ้าแบบออกกองเช้าๆเวลาเราออกกองมันก็6 โมงเช้าครับพี่ก็จะกินแบบกาแฟดำให้มันมีแบบฟังก์ชันเพิ่มหน่อยรู้สึกดีขึ้นยังดีขึ้นละการดื่มสิ่งนี้เดี๋ยวรอให้มันคิกอินนิดนึงเรากินจริงแล้วกินเพิ่มโอเคพร้อมไหมคะต่อพร้อมครับเราจะย้อนกลับไปตอนภูวินเด็กได้สิอยากรู้ว่าภูวินตอนเนี้ยกับภูวินตอนเด็กคิดว่ามันต่างกันยังไงบ้างต่างมากแค่ไหนอุ้ยผมว่าต่างมากนะต่างมากๆเลยตอนเด็กเป็นยังไงเป็นเด็กซนอ่ะเป็นเด็กดื้ออ่ะพี่ถึงขั้นเกเรไหมหรือว่าแค่เป็นแบบคนเด็กดื้อๆเฉยๆไม่ได้เกเรแต่เป็นกบฏเป็นกบฏเหรอคือแบบถ้าบอกให้ทำอะไรอ่ะจะทำตรงข้ามเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวต่อต้านเป็นหัวต่อต้านพี่แบบอย่าจับนี่นะจับห้ามทำนี่นะทำก็คือยิ่งห้ามยิ่งยุใช่แล้วพอโตมาเรารู้สึกว่าความดื้อเนี้ยมันจางหายไปหรอหรือยังไงมันไม่ได้จางหายไปแต่เราข่มมันไปได้เราคือแสดงว่าเป็นคนข้างในเนี่ยเป็นคนดื้อข้างในก็ยังรู้สึกนะแต่ว่าข้างในมีความต่อต้านหรอข้างในมีความต่อต้านแต่ว่าพอโตขึ้นมันก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแหละรู้ว่าอะไรควรทำบ้างไม่ควรทำบ้างแล้วถ้าสมมติว่ามันมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราต่อต้านจริงๆเราไม่อยากทำเราจะ express สิ่งนั้นหรือเราก็จะเก็บไว้ข้างในผมว่าผมเป็นคนใช้เหตุผลเยอะก็พยายามจะหาทางออกนะก็ผมก็จะพูดตรงๆนะแต่ถ้ามันไม่มีทางออกจริงๆก็คงต้องยอมทำมีพี่น้องไหมคุณมีพี่น้องไม่มีครับเป็นลูกคนเดียวเป็นลูกคนเดียวใช่สนิทกับใครที่สุดคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่าสนิทกับใครที่สุดหรอหรือว่าพอๆกันพอๆกันแล้วแต่เรื่องคุณพ่อเป็นวิศวะเป็นนักธุรกิจก็อะไรที่เป็นแบบเรื่องแบบเกี่ยวกับชีวิตหาทางออกเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าอันนี้ควรทำยังไงดีเราควรเดินหน้าต่อยังไงดีจะคุยกับคุณพ่อเยอะอะไรที่เกี่ยวกับแบบตรรกะอะไรที่เกี่ยวกับตรรกะจะคุยกับคุณพ่อเยอะส่วนอะไรที่เกี่ยวกับอิโมชันนอลจะคุยกับคุณแม่เยอะเพราะว่าคุณแม่ทำงานสายเซอร์วิสคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสคุณแม่จะมีความแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราคอยสังเกตคนอื่นว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไงคิดยังไงก็เวลามีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเรื่องเกี่ยวกับความรักเรื่องนู่นนี่นั่นก็จะเป็นคุณแม่ซะส่วนใหญ่แล้วก็แสดงว่าเราก็มีทั้งสองฝั่งที่คอยประคับประคองคอยช่วยเหลือซัพพอร์ตเราอยู่ก็โชคดีไปนะมีทั้งสองแบบแล้วตอนเด็กๆเรามีความฝันไหมหมายถึงว่าฝันที่อยากจะเป็นอะไรจริงๆแล้วความฝันก็คืออยากทำอาชีพนี้นี่แหละที่เป็นทั้งศิลปินและนักแสดงใช่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหมน่าจะตั้งแต่อายุ10 กว่าครับใช่ทำไมถึงเป็นอาชีพนี้อย่างที่บอกคือเรามีความเป็นกบฏใช่ป่ะพี่แล้วมีอยู่ปีนึงตอนประมาณป.3 ป.4 ฮะครูที่โรงเรียนจะเอาผมไปเล่นละครเวทีของโรงเรียนตอนคริสต์มาสเล่นเป็นแบบจำไม่ได้แล้วแต่เป็นแบบเด็กที่ยืนอยู่หน้าริมหน้าต่างแล้วก็มีหิมะตกโปรยลงมาแล้วก็ร้องเพลงว่าแบบฉันอยากจะออกไปเล่นหิมะคริสต์มาสจังเลยซึ่งมันไม่ได้บทใหญ่แต่ว่ามันก็แบบครูเขาอยากเราไปเล่นด้วยความเป็นกบฏและเป็นความเป็นเด็กรู้ปุ๊บไม่กูไม่เล่นไม่ยังไงก็จะไม่เล่นกูจะไม่ทำเรานี้ก่อนกูจะไม่ทำเด็ดขาดก็แบบยื้อกับครูประมาณ1-2 เดือนครูอยากให้เล่นสุดๆเลยครูเลยใช้วิธีไปคุยกับแม่บอกว่าน้องไม่ยอมมาเล่นน้องไม่ยอมมาซ้อมน้องไม่ยอมมานู่นนี่นั่นแล้วเราก็เลยแบบจำได้ว่าทะเลาะกับแม่หนักมากว่าเรื่องอะไรเราจะต้องไปทำไมไม่อยากทำแสดงว่าแต่ว่าก็โชคดีที่ครูดึงไปเพราะว่าพอได้ทำจริงๆแล้วอยู่ในเวทีโรงละครแล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้สนุกสิ่งที่ชอบทั้งการแสดงทั้งร้องทั้งเต้นสนุกหมดเลยทั้ง3อย่างอันนั้นคือครั้งแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้มันสนุกดีกิจกรรมนี้สนุกแล้วก็อีกอันนึงที่อยากเป็นก็คืออยากเป็นศิลปินเพราะว่าเราชอบวงดนตรีคือมันจะมีช่วงนั้นมันจะมีเรื่องซักซีดคือแล้วพอดูซักซีดปุ๊บเหมือนเด็กไทยทั่วประเทศเลยกูอยากไปฮอตเวฟกูอยากแข่งกูอยากมีวงใช่แล้วเราได้ลงมือทำสร้างวงของเราขึ้นมาไหมก็ได้ลงมือทำครับก็มีวงกับเพื่อนๆอยู่ในวงเนี่ยเราอยู่แต่ตำแหน่งอะไรเป็นนักร้องครับก็แล้วคือคุณชอบร้องเพลงไหมหรือว่าชอบครับเป็นคนชอบร้องเพลงคือทั้งชอบร้องเพลงชอบการแสดงชอบเต้นคือชอบหมดเลยอะไรเกี่ยวกับ performance ก็เลยรู้สึกว่ามันคือทางนี้แหละแต่ว่ามีเรื่องตลกอย่างนึงแม่เห็นว่าชอบ
แล้วส่งไปเรียน ซัพพอร์ตพอส่งไปเรียนปุ๊บไม่ชอบเลยทันทีส่งไปเรียนอะไรตอนนั้นทั้ง3อย่างเลยแล้วเราก็เลยไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นการบังคับใช่คือแม่ส่งไปเรียนปุ๊บไม่ชอบเลยแล้วเรากลับมาชอบตอนไหนเรากลับมาชอบตอนที่เขาเลิกส่งไปเรียนเขาแบบปล่อยแล้วอยากทำเองใช่จริงๆคือแบบพอส่งไปเรียนปุ๊บคือรู้สึกว่าแบบไม่ชอบเลยคือแบบไม่อยากทำไมต้องไปต้องบังคับด้วยใช่แล้วทำไมถึงเลือกเรียนวิศวะเพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้างตรรกะนิดนึงเราเป็นคนโลจิกนิดนึงเราอยากทำงานนี้ไหมฝั่งนี้ไหมเราอยากทำงานนะแต่เราก็รู้ว่างานฝั่งเนี้ยโอกาสมันน้อยมากๆที่เราจะทำได้เป็นงานประจำเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงใช่คือเราไม่รู้ว่าเส้นทางมันแบบมันดูมีความเสี่ยงใช่แบบนั้นอย่างน้อยถ้าเราไปสายแบบคอร์ปอเรทอย่างเงี้ยมันยังมีเส้นทางที่เราจะโตได้อะแบบแน่นอนอะค่อนข้างแน่นอนว่าเราจะโตได้อะแต่ถ้าทำตรงเนี้ยคือความพยายามก็ส่วนหนึ่งอะแต่โชคก็คืออีกส่วนหนึ่งด้วยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเราทำเป็นอื่นสำรองไว้ดีกว่ามั่นคงดีกว่าความมั่นคงเนี้ยมันมีหลายอันไงมันมีแบบหมอมีบัญชีกฎหมายใช่ทำไมถึงเป็นวิศวะหรือเป็นเพราะคุณพ่อไหมหรือเกี่ยวไหมคือคุณพ่อมีส่วนไหมก็มีส่วนนะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องความถนัดมากกว่าคือเราเป็นคนถนัดตัวเลขชอบตัวเลขใช่ไม่ได้ชอบด้วยแต่คือรู้สึกว่าสามารถทำได้ดีใช่สามารถทำได้ดีถ้าเราต้องทำเป็นงานก็น่าจะไปได้ระดับนึงอยู่ไปได้ไกลระดับนึงอยู่ก็เลยเลือกที่มันเป็นสายตัวเลขแล้วสายตัวเลขก็จะเหลือบัญชีหรือวิศวะหรือนู่นนี่นั่นแล้วตัวเราเป็นคนชอบรถชอบคอมพิวเตอร์ชอบอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็เลยรู้สึกว่าแบบอยู่แล้วด้วยใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำงานสายนี้เราก็คงจะซัฟเฟอร์น้อยที่สุดแล้วเพราะอย่างน้อยมันเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งที่เราชอบแล้วอยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติณโมเมนต์เนี้ยย้อนเวลากลับไปได้อะจะเปลี่ยนคณะไหมรู้สึกว่าเราจะไปทางแบบวงการบันเทิงเลยไหมแบบว่านิเทศหรืออะไรเงี้ยไม่เปลี่ยนนะพี่ไม่เปลี่ยนนะรู้สึกว่าพอเราได้แตะทั้งสองฝ่ายที่มันเป็นศาสตร์สองศาสตร์ที่แบบคนละขั้วสุดๆอ่ะเราได้เลยเยอะมากเลยทั้งเกี่ยวกับความรู้รอบตัวเกี่ยวกับเพื่อนวิธีการคิดของทั้งสองศาสตร์อ่ะมันต่างกันมากเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันให้ประสบการณ์ชีวิตเราเยอะเราจะมาถามถึงชีวิตความฝันของภูวินอยากรู้ว่าภูวินมีชีวิตในฝันที่แบบอันนี้แหละคือชีวิตในฝันของภูวินต้องเป็นแบบมีอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างเอาจริงๆชีวิตในฝันผมนะน่าจะเป็นตื่นสักประมาณแบบ10 โมงอย่างเงี้ยกำลังดีตื่นแล้วออกไปทำงานเสร็จพยายามให้ไม่เกินแบบทุ่ม2 ทุ่มอย่างเงี้ยกลับมาได้กินข้าวกับที่บ้านกินข้าวกับเพื่อนปาร์ตี้นู่นนี่นั่นแล้วก็เหลือเวลาอีก1-2 ชั่วโมงไว้ทำแบบสิ่งที่ตัวเองอยากทำไปฟิตเนสสังสรรค์กับเพื่อนเล่นเกมหรือว่าจะทำอะไรก็ตามอีกสัก1-2 ชั่วโมงแล้วก็นอนผมว่านั้นน่ะเพอร์เฟคแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ออกไปเที่ยว work life balance น่ะพี่จันทร์ถึงศุกร์ทำงานแล้วเสาร์อาทิตย์คือแบบออกไปลาเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะมีบาลานซ์ไหมระดับความบาลานซ์อยู่เท่าไหร่ตอนนี้กินกาแฟดีกว่าคือแสดงว่าทุกวันเนี้ยยังไม่ได้มีชีวิตที่ใฝ่ฝันคือมันพูดยากพี่เพราะว่าถามว่าทุกวันนี้คือชีวิตที่ใฝ่ฝันไหมก็ใช่เพราะมันคืออาชีพที่เราใฝ่ฝันแล้วเราก็รู้ตัวดีว่ามันคงเป็นแบบนี้ไปตลอดไปไม่ได้หรอกอยู่แล้วดังนั้นเราทำได้ในช่วงนี้เราก็อยากทำให้มันเยอะที่สุดเป็นชีวิตที่บาลานซ์ไหมก็อาจจะไม่แล้วเป็นชีวิตที่เฮลตี้ที่สุดสำหรับเราไหมก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่เราสนุกไหมเรายังมีความสุขและสนุกกับตรงนี้มากๆอยู่เราเป็นคนวางแผนชีวิตไหมแบบแพลนชีวิตในอนาคตข้างหน้าคือเป็นคนอยู่กับปัจจุบันค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นคนแบบไม่ได้วางแผนชีวิตแต่วางแผนในแบบระยะสั้นมากกว่าว่าโกในปีนี้คืออะไรบ้างโกใน2 ปีนี้คืออะไรบ้างแล้ววางแผนในชีวิตประจำวันว่าในวันเนี้ยจะต้องทำอะไรบ้างก็คือเป็น day by day ไปใช่จะเป็น day by day มากกว่าปัจจุบันก็ดีก็จริงๆก็ดีนะของผมไม่มีอะไรเลยพี่คือผมก็คิดไม่ออก เคยมานั่งคุยกับเพื่อนอะแบบเพื่อนมหาลัยผมจำได้เลยผมไปเที่ยวกันต่างประเทศตอนเรียนจบอะนั่งอยู่ในโรงแรมนั่งกัน10 คนมึงคิดว่าอีก5 ปีจะทำอะไรกันวะ
แล้วผมก็นั่งคิดเพื่อคุยไปครึ่งชั่วโมง40 นาทีแล้วเพื่อนก็หันมาถามแล้วมึงว่าอีก5 ปีมึงทำอะไรคิดไม่ออกว่ามึงกูคิดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเปลี่ยนคำถามได้ปะอยากมีครอบครัวไหมอยากมีถ้าปักหมุดไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่อยากมีคืออยากมีครอบครัวมีครอบครัวใช่อันนั้นน่ะแน่นอนอยากมีลูกไหมอยากมีครับถามไปอนาคตไปก่อนอยากมีใช่ไหมเป็นคนแบบชอบเด็กคือถ้าถามว่าปักอะไรอันนี้แหละคือสิ่งเดียวที่ปักคืออยากมีลูกอยากมีครอบครัวอันนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่อยากมีบ้านในเมืองในเมืองหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยอยากมีบ้านในเมืองที่แปลว่าแบบในเมืองเลยอ่ะแบบสยามสาทรแบบแบบอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยทำไมไม่รู้อันนี้อยากรู้เพราะรู้สึกว่า1พี่อยากมีมากเหมือนกันจริงใช่ไหมบ้านเขาอยู่ไกลมากพระราม 2สร้างไม่เสร็จทีแสดงมาถึงบ้านพี่หรือว่าถนนแสดงว่าจริงๆเราเป็นซิตี้บอยปะใช่เราเป็นซิตี้บอยมีความเป็นแบบคนแบบเมืองหน่อยคือบ้านจริงๆผมอ่ะมันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่มันก็ไกลอยู่มันมีบ้านอยู่มินบุรีใช่แล้วผมมาเรียนร่วมเลยดีซึ่งแคมปัสตรงนั้นน่ะคือทุ่งนาคือไม่รู้พี่เคยไปไหมโรงเรียนร่วมเลยดีอ่ะแต่ถ้าเข้าไปในซอยอ่ะมันห่างจากหน้าปากซอยประมาณ3 โลอ่ะพี่แล้วรอบตรงนั้นก็คือนาหมดเลยแล้วดีมันธรรมชาตินะไม่ชอบมันธรรมชาติแต่ว่าเรารู้สึกว่าธรรมชาติเกินธรรมชาติเกินอ่ะตอนเราเรียนอ่ะตอนเราอยู่โรงเรียนห้างใกล้สุดคือแฟชั่นไอแลนด์อ่ะแล้วต้องขับมาอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอิจฉาพวกเด็กสยามเราอิจฉาเพื่อนๆที่เรียนแบบเตรียมอุดมนู่นนี่นั่นใช่เป็นหนึ่งในปมจริงๆก็เลยติดตั้งแต่เด็กว่าโตขึ้นอยากมีบ้านในเมืองเข้าใจทีนี้ผู้วินคือเจนซีถูกปะใช่ครับใช่คือฉันอยากรู้ว่าคือในยุคสมัยเนี้ยมันแบบโซเชียลมีเดียใดๆมันเกิดขึ้นมาเยอะเนาะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นการเปรียบเทียบขึ้นอัตโนมัติรู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีสิ่งนี้เข้ามากระทบเราไหมแบบว่าด้วยอาชีพเราด้วยอ่ะผมว่าผมอาจจะโชคดีที่ว่าอยู่ในจุดที่ไม่ได้ไปเปรียบเทียบคนอื่นขนาดนั้นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยว่าอันเนี้ยมีผลต่อเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องดีก็คือเรื่องตัวเลขเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ค่อย attach เรื่องโซเชียลมีเดียสุดๆเลยนะคือผมไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียเลยถ้าไม่ได้มีงานแต่ว่าตัวเลขมีผลการที่ตัวเลขจะขึ้นหรือจะลงหรืออะไรเนี้ยมันมีผลต่อสภาพจิตใจเหมือนกันนะซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเข้าใจว่าจริงๆแล้วตัวเลขอะณปัจจุบันเนี้ยมันส่งผลกับอาชีพการงานถูกไหมแล้วเวลามันกระทบกับเราผู้วินจัดการยังไงอยู่กับปัจจุบันอะพี่ก็เลยจะเป็นคนว่าเห็นแล้วรู้สึกนะแต่ก็แบบช่างมันเถอะคือยังโชคดีที่เป็นคนปล่อยวางได้ง่ายคำพูดอันหนึ่งที่พ่อบอกแล้วผมคิดว่าน่าจะใช้ได้กับทุกคนก็คือว่าโซเชียลมีเดียมันคือส่วนที่คัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตคนคนหนึ่งมาแล้วอะไม่มีใครจะมาโพสต์สิ่งที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับชีวิตตัวเองลงโซเชียลมีเดียหรอกน้อยครั้งมากก็ต้องไม่ไปเทคเยอะอะจริงๆนะก็ต้องแข็งแรงหน่อยจะถามว่าภูวินรู้สึกว่าคำว่าดาราเท่ากับสาธารณะเนี่ยรู้สึกยังไงกับคำนี้ดาราเท่ากับสาธารณะอันนี้เป็นเรื่องจริงขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันคือผมไม่ชอบคำว่าดารามันคือเซเลบริตี้เนาะแต่จริงๆแล้วเบสของเราอะเราไม่ใช่ดาราเราคือนักแสดงเราคือศิลปินอะคำว่าดารามันคือสำหรับเราแล้วกันมันคือวิธีการถือตัวด้วยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตนเราอะดาราคือหมายถึงว่าพูดรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่เป็นคนหนึ่งที่คน expect ว่าอยากให้เป็นแบบใช่ดาราซะส่วนใหญ่ถ้าคนจะนิยามมันคือคนดังอะแต่ผมรู้สึกว่าแล้วทำไมเราจะต้องนิยามว่าเราเป็นดาราก็ใช่เราก็เป็นแต่ว่าไม่ได้อยากให้คนมองเราในฐานะดาราอยากให้มองในฐานะนักแสดงในฐานะศิลปินคืออยากให้เราให้เรียกเราว่าเป็นนักแสดงใช่แล้วก็เรียกเป็นศิลปินอะไรไปใช่ไม่อยากให้เรียกว่าดาราแต่ก็ยอมรับว่าอย่างที่พี่พูดเรื่องมันก็เป็นเรื่องจริงว่าดาราก็คือบุคคลสาธารณะแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกก็เป็นอีกอันนึงที่ได้ยินตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันจากพี่คนนึงในวงการเหมือนกันผมจำไม่ได้ละแต่ว่าเหมือนพ่อเปิดหนังสือพิมพ์แล้วพ่อก็มันก็เป็นหัวข้อข่าวแล้วพ่อก็พูดให้ฟังเขาบอกว่าการที่มายืนอยู่ในแสงอ่ะคือคุณขายความเป็นส่วนตัวเพื่อเม็ดเงินที่คุณได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดังนั้นเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะคอมเพลนว่าอุ้ยเราเป็นบุคคลสาธารณะเราสูญเสียความเป็น privacy ไปนู่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับอยู่แล้วตั้งแต่เราเข้ามาตรงนี้แล้วเรื่องผิดเรื่องถูกว่าอย่างนะว่าแบบอันนี้ลุกล้ำ privacy นู่นนี่นั่นอันนี้อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าตัวเองอ่ะคนที่มาอยู่ในวงการหรือว่าอยู่ใน position พวกนี้ก็ต้องยอมรับตั้งแต่แรกก็ด้วยว่านี่คือสิ่งที่ต้องแลกซึ่งคุณก็ accept สิ่งนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกก็ accept มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีนี้ฉันอยากรู้ว่าเพื่อนใน GMM ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาขึ้นมาแล้วเราอยากจะไปปรึกษากับเพื่อนใน GMM เนี่ยเราจะไปปรึกษากับใครในเรื่องไหนบ้างคนหนึ่งที่ผมปรึกษาบ่อยมากคือพี่เตตะวันอยู่ในทุกคนชื่อจริงๆนะตะวันนี่ยังไงคือสำหรับเราเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเป็นคนที่ผ่านงานมาเยอะมากๆแล้วแบบทุกรูปแบบอ่ะแล้วก็เจอสถานการณ์ทุกรูปแบบเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์เยอะดังนั้นหลายๆครั้งเวลาผมเจออะไรใหม่ๆหรือเจออะไรที่แบบไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงก็จะปรึกษาพี่เตแสดงว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเชื่อใจไว้ใจแล้วก็นับถือประมาณนึงไหมหมายถึงว่าในเชิงแบบว่าการทำงานที่เราจะไว้ใจเขาให้คำปรึกษาเราอะนับถือนะนับถือมากๆเลยแล้วก็อีกอันนึงที่นับถือพี่เตมากๆเลยคือพี่เตเป็นคนnice เป็นคนเฟรนลี่อะแล้วทุกคนชมพี่เตหมดว่าพี่เตเป็นคนน่ารักอะน่ารักก็เลยรู้สึกว่าพี่เตก็เป็นไอดอลสำหรับเราอย่างหนึ่งว่าแบบถ้าเราจะทำงานตรงเนี้ยแล้วเราก็อยากจะเป็นที่รักแบบเราก็อยากจะเป็นเหมือนพี่เตใช่มีนอกจากพี่เตมีคนอื่นอีกไหมอีกคนนึงก็จะเป็นโฟร์ธณัฐวัฒน์ใช่อายุเท่ากันไหมเท่ากันครับผมห่างกันปีเดียวชอบปรึกษาโฟร์ธอย่างหนึ่งเพราะว่าโฟร์ธจะเป็นคนที่อยู่คนละขั้วกับเราอ่ะคือเราจะเป็นคนแบบโลจิกใช่ป่ะโฟร์ธจะเป็นคนอินสติ้งสุดๆอ่ะใช้สัญชาตญาณอ่ะคือหลายๆครั้งผมไม่รู้นะแต่ผมคุยกับโฟร์ธอ่ะคือผมไม่ถามเหตุผลนะแค่อยากรู้ว่ามันคิดยังไงอ่ะเพราะเขาจะสัตว์เด่นพูดอินสติ้งของเขาออกมาใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าโฟร์ธเป็นคนที่สัญชาตญาณคมมากแบบแล้วเป็นคนที่อ่านขาดในหลายๆเรื่องอะทั้งที่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีเหตุผลซัพพอร์ตเข้าใจแต่ว่ารู้สึกว่าคือเราฟังแล้วเราเชื่อเขาเป็นแบบว่าเป็นเซนส์แบบเฮ้ยพูดแล้วได้ว่ะเพื่อนคนนี้เราต้องฟังโอเคทีนี้มีคนเคยบอกว่าภาพลักษณ์ของภูวินเนี่ยครับดูเป็นลูกคุณหนูคุณเป็นลูกคุณหนูจริงหรือไม่ลูกคุณหนูก่อนนะผมว่าไม่จริงถึงแม้ลุกจะให้นะแต่ผมว่าไม่จริงลุกแต่เรายอมรับว่าลุกเราอะลุกมันให้ลุกมันเหมือนคุณหนูมันใช่สุดๆเลยลุกมันใช่สุดๆด้วยมันไม่ใช่เราเป็นยังไงเราง่ายเราสบายยังไงเราเป็นคนกินง่ายนะถ้าตัดเรื่องที่เราแบบคุมอาหารออกอะเราเป็นคนกินง่ายแล้วเราเป็นคนชอบกินด้วยอันนี้แล้วกันเล่าเรื่องนี้แล้วกันคนส่วนมากแล้วกันเวลาเห็นผมกับปอนอะจะชอบคิดว่าผมอะลูกคุณหนูส่วนปอนอะลุยด้วยลุกข้างนอกใช่แต่จริงๆแล้วอะคือปอนมันไม่ใช่ลูกคุณหนูนะแต่ว่าถ้าความลุยอะผมมันจะลุยกว่าแล้วเรื่องที่ตลกก็คือเมื่อ2 ปีก่อนผมเวียนผู้จัดการใช่ไหมพอได้ผู้จัดการใหม่ใช่ปะก็แบบโอเคนัดไปกินข้าวกันนู่นนี่นั่นผู้จัดการก็ส่งร้านมาแล้วผมก็เห็นร้านผมแบบทำไมมันมีแต่ร้านแบบร้านหรูๆวะคิดในใจบอกว่าพี่ผมขอเลือกร้านได้ไหมแล้วพี่เขาก็บอกว่าแบบพี่ชื่อพี่หญิงพี่บอกเลือกเลยผมก็เลยเลือกเสน่ห์รับก้อยตรงหน้าจุฬาพี่แล้วก็พอไปนั่งกันที่ร้านปุ๊บแล้วพี่หญิงก็พูดคำแรกว่าพี่ไม่คิดว่าแกจะเลือกร้านนี้พี่ไม่คิดว่าแกเป็นคนอย่างนี้แล้วพอสั่งอาหารปุ๊บก็คือสั่งแต่แบบของแซ่บๆก็บอกแกเป็นคนกินอย่างนี้เหรอลูกแกไม่ให้เลยรู้ป่ะเนี่ยเหมือนเป็นว่าสิ่งที่คนอื่นคิดกับสิ่งที่เราเป็นมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบตรงกันอย่างนั้นผมเป็นคนชอบสะดวกผมเน้นสะดวกคือผมชอบขึ้น BTS ชอบนั่งวินมอไซค์ชอบกินง่ายๆชอบนู่นนี่นั่นชอบสะดวกเลยเน้นสะดวกอะไรที่สะดวกอะไรที่ง่ายอันนี้เป็นทางของเธอภูวินใช่มันจะชอบมีแฟนๆใน Twitter แบบอุ๊ยภูวินเป็นคนชอบใช้ขนส่งสาธารณะนะคือมันใช้ไม่ได้เพราะว่าชอบใช้เพราะว่ากรุงเทพรถติดมันเร็วมันเร็วกว่าแค่นั้นเลยเข้าใจหรือแบบเราไม่ชอบการไปนั่งร้านกาแฟแล้วนั่งรอกาแฟ10 นาที
คือถ้าเป็นเราเสียเวลาเราเดินเข้าเซเว่นหยิบออกเลยแล้วก็สบายแล้วก็เปิดปึ้งกินแล้วก็เปิดปึ้งกินนี่เร็วกว่าจริงโชว์สักหนึ่งไม่แต่มีคนบอกว่าอันเนี้ยเขาเหมือนกาแฟสดป่ะหมายถึงว่ารสชาติอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันหอมแบบเบอร์อุ้ยเหมือนจริงๆนะพี่เพราะว่าอันนี้คือเบอร์ดี้บาริสต้าครีมมี่ลาเต้นะครับผมจะใช้ทั้งกาแฟอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้านะครับผมก็จะมีความหอมกลิ่นกาแฟมีความละมุนแล้วก็มีความครีมของนมอยู่ด้วยเอาจริงแค่ชื่อก็รู้สึกถึงความกลมกล่อมและอร่อยแบบเบอร์ดี้บาริสต้าครีมมี่ลาเต้ใช่แต่อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงๆคือมันจะมี2อันมันจะมีครีมมี่ลาเต้กับมีเอสเปรสโซ่ก็แล้วแต่คนเลยแล้วแต่วันเลยถ้าเช้ามากๆผมก็จะหยิบเอสเปรสโซ่ออกมาแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ความรู้สึกใช่ถ้าอยากได้แบบละมุนหน่อยแบบจิบๆหน่อยก็จะครีมมี่ลาเต้เลยทีนี้ก่อนเข้าไปสู่เมนคอร์สจะจบแล้วของเซสชั่นแรกฉันจะทิ้งท้ายด้วยพูดเรื่องความรักเธอว่าความรักในฝันของเธอมันมีภาพในหัวไหมว่ามันจะเป็นความรักประมาณไหนความรักในฝันของผมเป็นความรักที่เข้าใจที่ซัพพอร์ตบางคนอาจจะบอกว่าความรักมันต้องสู้มันต้องต่อสู้เพื่อความรักสิมันต้องนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็อาจจะมีพาร์ทนั้นแต่สำหรับเรารู้สึกว่าความรักต้องอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจต้องอยู่ด้วยกันแล้วซัพพอร์ตกันส่งเสริมกันมันมีประโยคที่บอกว่าความรักที่ใช่ไม่ต้องพยายามรู้สึกยังไงกับประโยคนี้เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเห็นด้วยครึ่งนึงแล้วกันเห็นด้วยในพาร์ทไหนรู้สึกว่าความรักในจุดที่ใช่ไม่ต้องพยายามแต่ผมรู้สึกว่าในช่วงแรกยังไงมันก็ต้องพยายามคนสองคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันต้องปรับเข้าหากันมันต้องมีทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ในจุดจบของความรักมันต้องไม่พยายามagree สุดท้าย red flag ของภูวินมีอะไรบ้างเอา3ข้อพอ red flag 3ข้อไม่จริงใจอันนี้ใหญ่สุดเลยสำหรับผมไม่จริงใจอันที่2คือเอาเปรียบคนอื่นอันสุดท้ายคือดูถูกคนอื่น3อย่างนี้ไม่ชอบเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสู่เซสชั่นต่อไปกันได้ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนคอร์สค่ะแล้วก็อาหารอยู่หน้าคุณมันยั่วยวนมันเที่ยงแล้วค่ะทุกคนเราก็ถือโอกาสมาแล้วจะได้กินเลยขอบคุณครับถามก่อนนิดนึงแล้วกันว่าพี่หิวไหมคือพี่หิวไหมก็อยากให้กินเอากินได้เลยกินได้เริ่มไม่แล้วพี่หิวไหมหิวเอาไหมไม่เป็นไรกินอะไรนี่มีจาน2จานเนี่ยเป็นการกินไปด้วยไอ้นี่ไปด้วยให้ชิมก่อน1คำอยากรู้ว่านี่เป็นรสชาติที่ใช่ไหมหรือไม่ใช่ยังไงอันนี้หมูก้อนทอดครับผมกับกะหล่ำปีผัดน้ำมันหอยฉันเป็นคนธรรมชาติมากอร่อยมากจริงเหรอจริงพี่อร่อยจริงโอเคจะถามไปเรื่อยๆอยากกินตอนไหนก็กินแล้วแต่สะดวกทำไมเรารู้สึกว่าในมื้อสุดท้ายของ Last Supper ก่อนตายเนี่ยเราถึงแบบเลือกเมนูนี้ครับเป็นเมนูประจำที่คนในครอบครัวจะทำให้ผมกินแล้วกันโอเคคือว่าคือแม่เป็นแอร์ครับพ่อเป็นวิศวะเราจะสลับกันไปทำงานต่างประเทศก็เท่ากับว่าปกติจะอยู่บ้านกับไม่พ่อแม่แล้วก็อาม่าใช่แล้วทีนี้เนี่ยคนใดคนหนึ่งไม่อยู่เนี่ยก็จะคนใดสักคนหนึ่งก็จะทำเมนูนี้ให้กินเมนูนี้ปรากฏเหรอใช่แล้วมันมีความสเปซิฟิกแบบเช่นโทษทีแบบที่กินไปเนี่ยมันเป็นรสชาติแบบออริจินอลไหมหรือถ้าออริจินอลบ้านของคุณจะเป็นแบบไหนไม่ค่อยออริจินอลครับผมคือบ้านผมมันจะเป็นฝั่งคนจีนอาม่าก็เป็นฝั่งคนจีนดังนั้นแบบเครื่องปรุงอาจจะไม่เหมือนแบบคนไทยทำคนไทยจะใช้น้ำปลานู่นนี่นั่นใช่ไหมบ้านผมจะใช้น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวแค่2อย่างณวัยเนี้ยเรายังมีโอกาสได้กินเมนูนี้บ้างไหมหรือว่าห่างมานานละห่างมานานมากครับผมว่าผมไม่ได้กินเมนูนี้มา 3-4 ปีแล้วที่บ้านไม่ค่อยได้ทำกับข้าวแล้วครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ถ้าคนที่จะกินเมนูนี้จริงๆก็มีแค่ผมที่บ้านเพราะว่าที่บ้านชอบกินแซ่บโอเคทีนี้ถามก่อนที่จะมาดีเทลเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วผู้วินมีแนวคิดเกี่ยวกับวันสุดท้ายก่อนที่จะไปจากโลกนี้ยังไงบ้างครับเคยคิดถึงนะแต่เราจะไม่ชอบนึกถึงเท่าไหร่คือเราเป็นคนหนึ่งที่พยายามอยู่กับความเป็นจริงแต่ถามว่ายอมรับได้ไหมอันนั้นก็อีกเรื่องนึงกลัวไหมกลัว okay. กลัวมากด้วย okay. ไม่ชอบเลยก็เลยทุกครั้งเวลาคิดจะพยายามไม่คิด
แต่ไหนๆมารายการนี้แล้ว ใช่ได้สบายมากสบายมาก คือแค่อยากรู้ว่าโอเคถ้าวันนั้นมันดันมาถึงจริงๆสมมุติมันคือวันเนี้ยณโมเมนต์ตอนเนี้ยแล้วเราต้องกินมื้อเนี้ยเป็นมื้อสุดท้ายเราคิดว่าเราเห็นใครบ้างในวันสุดท้ายของเราอยากเห็นใครดีกว่าคงอยากเห็นครอบครัวครบทุกคนแล้วก็เพื่อนๆคือผมเป็นคนรักเพื่อนมากผมชอบอยู่กับเพื่อนเดนรู้สึกว่าถ้าทุกคนอยู่ด้วยกันมันก็น่าจะดีสถานการณ์ที่เราเห็นทั้งครอบครัวและเพื่อนของเราอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีอะไรหรือคำถามอะไรที่เราอยากถามจากเขาไหมหรือมีอะไรที่เรารู้สึกติดค้างใครเป็นพิเศษไหมในชีวิตของเราจริงๆไม่อยากถามคำถามอะไรเลยรู้สึกว่าแค่อยากสเปนไทม์ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไปถามเราก็เครียดเองเปล่าๆโอเคแล้วก็ทำให้คนรอบตัวเครียดเปล่าๆด้วยดังนั้นรู้สึกว่าเราใช้โมเมนต์นี้ให้มีความสุขดีกว่าให้มันเหมือนเป็นวันหนึ่งที่เราไปแล้วเราสนุกดีกว่าโอเคก็คืออยากจะทำให้โมเมนต์นั้นมันโพสิทีฟแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำของเราใช่เท่ากับว่าณวันนี้ตอนนี้เลยเรารู้สึกเรามีอะไรติดค้างกับใครในชีวิตไหมติดค้างกับใครไหมผมว่ามีนะมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำมีหลายอย่างเหมือนกันที่เราเคยทำผิดกับคนอื่นไว้ที่เราอาจจะไม่ได้ไปขอโทษแต่ว่าก็ด้วยความเป็นเราด้วยที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับปัจจุบันน่ะเราอยากอยู่มันผ่านสิ่งนั้นมาแล้วมันผ่านมาแล้วถ้าเรากลับไปแก้ไขได้ไหมก็ดีแต่ว่าตัวเองเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่เคยอยากกลับไปแก้ไขอดีตเพราะว่าอดีตทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ในปัจจุบันเรามีอะไรที่ปักหมุดไว้ในใจไหมว่าชีวิตของภูวินสัก3ข้อที่ชีวิตนี้อยากทำได้อยากมีครอบครัวอันนี้อยากมีมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะโชคดีที่ครอบครัวเรามีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างได้ทั้งไปเที่ยวกับที่บ้านได้ทำนู่นทำนี่แล้วรู้สึกว่าเราในฐานะลูกอะเราอยากทำแบบนี้กับลูกตัวเองบ้างถึงแม้ว่าพ่อแม่จะทำงานต่างประเทศด้วยแต่ในหลายๆครั้งก็ยังได้ไปไหนมาไหนกัน3คนเยอะอยู่เหมือนกันถึงแม้ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้ทำแล้วแต่ว่าในอดีตได้ทำเยอะมากเลยรู้สึกว่าอยากทำด้วยแวะนิดนึงคิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อแบบไหนคิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อที่ทั้งชิลทั้งดุคือดุแค่บางเรื่องแต่ซะส่วนใหญ่น่าจะชิลโอเคมากๆด้วยรีแลกเลยใช่อยากทำอะไรก็ทำข้อแรกอยากมีครอบครัวขออีกสัก2ข้อในมิติไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นสิ่งที่อยากไปว่ะก็จะกลับมาเรื่องครอบครัวเหมือนกันคืออยากเที่ยวต่างประเทศโอ้ใช่ไปถึงเที่ยวให้เยอะคือเรากลับมาเรื่องตัวเองด้วยคือว่าเราโชคดีที่ว่าแม่เราเป็นแอร์แล้วแต่ก่อนละกันหนึ่งในเบเนฟิตของแอร์โฮสเตสคือมันจะได้ตั๋วเครื่องบินในเรทพนักงานก็เลยทำให้เราอ่ะมีโอกาสหลายๆครั้งในการไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวปีละแบบ2 ครั้งอย่างเงี้ยซึ่งมันเยอะนะมันเยอะมากๆเลยเพราะว่าเราได้ตั๋วที่ถูกไงมันก็เลยทำให้แบบทั้งเราเองและครอบครัวได้มีความทรงจำในต่างประเทศเยอะถึงแม้ว่าจะตีกันบ่อยก็ตามเวลาไปต่างประเทศเอาจริงบอกว่าการไปต่างประเทศครอบครัวเป็นการตีกันที่ง่ายที่สุดละเห็นเขาเรียกว่าทุกคนมีนิสัยมีความต้องการของตัวเองใช่ซึ่งจะทำให้ตีกันง่ายแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็จบทริปมันก็มีความสุขทุกครั้งอะแต่มันให้เป็นโกลเลยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะอันแรกเราอยากมีครอบครัวของเราเองอันที่2อยากไปต่างประเทศในที่นี้คือกับครอบครัวของเราหรือทั้ง2อย่างโอเคแล้วเราเป็นอันนึงที่เรารู้สึกด้วยในทุกวันนี้คือเราไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศกับครอบครัวเราด้วยจากเป็นกิจกรรมที่เราเคยทำกันหลายๆครั้งใน1 ปีอย่างเงี้ยกลายเป็นตั้งแต่โควิดมายังไม่เคยไปไหนด้วยกันเลยแล้วเราเองก็ต้องทำงานแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อยากกลับไปทำเหมือนกันโอเคชัดเจนขอข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายอยากจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างผลงานให้คนจดจำผลงานเพลงผลงานการแสดงหรือผลงานอะไรก็ตามมันมีหลายๆผลงานของหลายๆคนในอดีตที่ผ่านมา100 ปี200 ปีแล้วคนยังรู้จักอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็อยากจะทิ้งอะไรที่เป็นเหมือนเลกาซี่ของเราไว้ด้วยบ้าง
แล้วในเลกาซี่นั้นเราชอบอะไรที่สุดไหมถ้าต้องเลือกระหว่างแบบแสดงหรือว่ามันเป็นเพลงหรือมันเป็นอะไรถ้ามันคือถูกทิ้งไว้ได้1อย่างถ้าพูดตรงๆอยากทิ้งอะไรที่เป็นเพลงหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงเราเองนอกจากดนตรีแล้วตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ชอบพยายามทำให้สังคมดีขึ้นอะเฉยๆเลยอะคือแบบรู้สึกว่าเห็นอะไรไม่ถูกต้องแล้วหรือว่าเห็นอะไรที่มันไม่เป็นระบบอย่างเงี้ยอยากทำให้มันเป็นระบบอะอยากทำให้มันถูกต้องอะก็เลยมันมีช่วงหนึ่งของในวัยเด็กที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นอยากทำให้โลกนี้มันดีขึ้นแต่พอโตขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากนะแต่ถ้าทำได้ก็จะดีโอเคมี big change บางอย่างก็เลยมันหันมาเป็นเรื่องเพลงแทนหรือเรื่องการแสดงแทนที่ว่างั้นเราเปลี่ยนจากการทำให้ระบบดีขึ้นเป็นการมอบความสุขให้คนอื่นละกันโอเคก่อนที่จะไปเซสชั่นสุดท้ายขอถามเกี่ยวกับเรื่องแบบความตายหรือว่าวันสุดท้ายของชีวิตอีกนิดว่าถ้าเราดีไซน์งานศพของเราได้อะเราคิดว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนจริงๆแล้วอันนี้เคยคิดนะเคยคิดแบบคิดเล่นๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาในหัวทุกครั้งที่เวลาเราไปงานศพของคนใกล้ตัวเราแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้หวือหวาแต่อยากสิ่งที่อยากเห็นคืออยากเห็นคนในครอบครัวคนที่เป็นเพื่อนคนที่เป็นคนรู้จักและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเราครบอยู่ในงานอยากให้มันเป็นที่ทุกคนได้มารวมตัวแล้วเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันอันนี้ขอแชร์แล้วกัน2 ปีก่อนผมมีคนในอายุใกล้ๆกับผมที่เป็นเพื่อนเสียเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ทำอะไรไม่ถูกนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราคิดว่าแค่คิดในใจเฉยๆว่าในงานตัวเองก็คงอยากเห็นเหมือนกันคือเห็นเพื่อนมัธยมครบแล้วข้าวมื้อนั้นหลังงานเป็นข้าวที่ขมมากเลยแต่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันเป็นงานเราก็อยากให้เพื่อนและครอบครัวมาครบแล้วก็อยากให้เขาได้ไปกินข้าวกันหลังจากนั้นนะพอเราได้ไปเผชิญความรู้สึกของการที่คนรุ่นเดียวกันกับเราแบบจากไปมันทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปไหมมันเปลี่ยนไปไหมมันเปลี่ยนไปแต่มันก็เปลี่ยนแค่อาทิตย์เดียวพี่หลังจากนั้นมันก็กลับมาปกติมันก็เหมือนเดิมเราระวังขึ้นไหมเราก็ระวังขึ้นแค่3 วันแรกแป๊บนึงผมว่ามันเนเจอร์คนด้วยแหละเวลาเจอเหตุการณ์เลยเจออะไรมันก็เปลี่ยนในช่วงแรกแต่ผลสุดท้ายพอทุกอย่างผ่านไปแล้วมันก็กลับมา default เหมือนเดิมเข้าใจก่อนไปมื้อสุดท้ายด้วยความที่คุณบอกว่าคุณชอบเพลงสมมติว่าเราต้องเลือกเพลงหนึ่งแทนชีวิตของเราณตอนเนี้ยหรือว่าจะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตก็ได้นะคุณคิดว่าเพลงไหนที่มันแทนชีวิตของภูวินผมว่าถ้าเป็นเพลงที่เป็นปัจจุบันนะคือความยาวของ The Darkest Romance รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ทิ้งคำถามเรื่องชีวิตเยอะมากเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะมีชีวิตเพื่ออะไรตอนเนี้ยแต่เรามีแต่ถ้าเพลงที่เปิดในวันสุดท้ายน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเราจะของพี่อัตตากับพิซี่คาเฟ่คือตอนฟังรู้สึกชอบมากแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คือแค่นั้นนะจริงๆมันคือแค่นั้นเลยโอเคหมดในเซสชั่นของเบนคอร์สไปดูกันที่คอร์สสุดท้ายกันค่ะได้ครับเชิญรับประทานอาหารค่ะคุณภูวินก่อนที่เราจะเข้าเซสชั่นแบบซีเรียสครับคือได้ยินมาว่าคุณเป็นคนที่ประหยัดมากรวมถึงค่าทางด่วนด้วยมันเกิดอะไรขึ้นคุณประหยัดเอางี้ประหยัดค่าทางด่วนที่เขาพูดกันเนี่ยประหยัดแค่ไหนไม่คือแค่บอกว่าคือเป็นคำสอนของแม่ที่ติดมาแม่บอกคือถ้าไม่รีบแล้วไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขึ้นแค่นั้นเองตอนฟังตอนแรกก็เหมือนเดิมไม่ฟังก็จะขึ้นพอดีบ้านอยู่ไกลไงพอเสียด่านที่4ปุ๊บเนี่ยไม่ขึ้นก็ได้วะไม่แล้วคือผมเป็นคนกลับบ้านดึกด้วยพี่แบบเวลากลับบ้านปกติจะถึงบ้านเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเที่ยงคืนครึ่งมันไม่มีรถอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องขึ้นหรอกใช่แล้วผมอยู่ด่านนี้ด้วยด่านที่เวลาเป็นวันหยุดราชการแล้วเขาก็ยังคิดค่าทางด่วนอยู่ดีโคตรอินไซต์โอเคงั้นขอกลับมาลาซัพเพอร์นะคะสุดท้ายแล้วอยากรู้ว่าคือภูวินดูเป็นคนที่ positive สำหรับนี่นะรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังมารู้สึก positive แล้วก็เป็นคนดูกับปัจจุบันแล้วก็ไปข้างหน้าอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าในความเป็นคนโลจิกอะไรเงี้ยปกติ emotional กับเรื่องอะไรเป็นพิเศษปะเป็นคนร้องไห้ง่ายไหมยากมากรู้สึกว่า
แต่ก่อนเป็นคนdesensitize สุดๆเลยคือแบบเป็นคนแบบเจอเรื่องดราม่าเจอเรื่องอะไรก็เพิกเฉยแต่รู้สึกว่าอันนึงที่ทำให้เรามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเยอะเลยคือการ acting เนี่ยแหละทำให้รู้สึกว่าเราปลดล็อกอะไรในตัวเองเยอะมากๆเลยความรู้สึกแต่ก่อนที่เราไม่เคยเผชิญมันหรือว่าถ้าเผชิญก็เพิกเฉยกับมันเรารับมันมากขึ้นอยากรู้ว่าประเด็นอะไรในชีวิตที่รู้สึกว่าเซนซิทีฟป่ะเช่นว่าประเด็นนี้แตะไม่ได้นะถ้าประเด็นนี้แตะคือขึ้นเลยอาจจะแบบไม่ชอบให้คนมายุ่งเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมมีป่ะจริงๆอาจจะแปลกหน่อยแต่เป็นความยุติธรรมไม่ชอบอะไรที่รู้สึกไม่แฟร์ไม่ชอบการบูลลี่ไม่ชอบการทำร้ายร่างกายไม่ชอบเห็นคนโดนคืออาจจะไม่ถูกนะแต่จะรู้สึกสะใจมากเลยถ้ากรรมมันตามทันเนี่ยคนที่ทำไม่ดีคือแต่จะไม่ใช่เซนซิทีฟที่แบบว่าเรารู้สึกเสียใจแต่จะเป็นเซนซิทีฟในเรื่องแบบความรู้สึกยอมไม่ได้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนี่ใช่เฮ้ยงั้นกลับมาที่ชีวิตผู้วินอยากรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงวินาทีนี้รู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแค่ไหนคุ้มในเชิงการใช้ทุกวินาทีของทุกวันนะผมว่าผมใช้คุ้มแต่คุ้มในแง่ของการใช้ชีวิตที่คุ้มไหมผมว่ายังคือเราเป็นคนแอคทิวิตี้เยอะอะเราทำทุกอย่างตลอดเวลาในสิ่งที่เราทำทุกอย่างตลอดเวลามันกลับไปเรื่องงานกลับไปเรื่องผลักดันตัวเองกลับไปเรื่องอนาคตอะมันไม่ใช่เรื่องของการฟูลฟิลจิตใจอะถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายอะอะไรที่ยังเสียดายอยู่รู้สึกว่าถ้ากูมีเวลามากกว่านี้กูจะเอาเวลาเนี้ยไปทำสิ่งนั้นมากกว่านี้นะเสียดายกับการอยู่กับครอบครัวเสียดายกับการอยู่กับเพื่อนเสียดายกับการ experience ชีวิตในอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าในหนึ่งวันของเราอะแทบจะ24ชั่วโมงของเราเลยมันคือคำว่างานเรามีความสุขในระหว่างทำไหมเราก็มีความสุขนะแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เต็มเรา 100% เท่าไหร่ถ้าสมมตินะว่าพรุ่งเนี้ยเกิดศาลโลกบอกห้ามทุกคนทำงาน1 เดือนคุณจะเอาเวลาไปทำอะไรผมว่าผมเฉาตาย เพราะจริงๆคุณเป็นคนชอบทำงานมากถูกปะผมใช้คำว่าชอบทำงานก็ได้แต่คือผมไม่ชอบอยู่เฉยๆพี่ผมเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้โควิดผมจะตายอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้านแล้วผมแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะคือมันสนุกแค่2 อาทิตย์แรกอ่ะไม่ได้ทำงานผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะแต่ก็อาจจะดีมั้งถ้าไม่ต้องทำงานเพื่อนก็ว่างไม่ได้ทำงานจะทำอะไรอยู่กับเพื่อนสังสรรค์อยู่กับครอบครัวคุณรู้ไหมว่าคุณพูดคำว่าสังสรรค์ประมาณรอบที่4แล้วนะจริงเหรอพี่ผมเริ่มรู้แล้วว่าคุณน่าจะชอบสังสรรค์จริงๆเพื่อนครอบครัวแสดงว่าจริงๆคุณให้ความสำคัญกับ relationship ค่อนข้างเยอะนะใช่ค่อนข้างเยอะแล้วผมแปลกด้วยนะผมไม่ได้แบบไปแล้วแบบไปจอยแบบจิจ๊ะนู่นนี่นั่นนะผมแค่ขออยู่ในบรรยากาศบางครั้งคือแค่ขอไปนั่งอยู่ด้วยคือนึกถึงแบบหมาหรือแมวในบ้านนะพี่คือแบบไม่ได้อยากเล่นกับเจ้าของนะแต่ขอแค่นอนอยู่บนพื้นน่ะฟิลนั้นน่ะก็แฮปปี้แล้วก็สบายใจแล้วใช่อยากรู้ว่าวันนี้ภูวินคิดว่าตัวเองมีความสุขเต็มที่กี่คะแนนจาก1 ถึง 10ผมให้8แล้วกันผมว่าผมมีความสุขมากนะสองคะแนนที่หายไปคืออะไร1 คะแนนหายไปกับการไม่ได้นอน พักผ่อนไม่พอพักผ่อนไม่พอเพราะว่าชีวิตเรามันไม่เป็นตารางผมนอนสเปะสปะมากบางคืนก็ตี 4บางคืนก็5 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าวันนี้ตื่น10 โมงถ้าไม่มีงานตื่นบ่าย 2อย่างเงี้ยคือแบบมันสเปะสปะสุดๆอ่ะอีกคะแนนนึงหายไปกับความเครียดของงานและกันงานเรามันทำงานกับคนเยอะเนาะบางครั้งเราก็คอนโทรลไม่ได้หรอกว่าเราเผลอทำอะไรไม่ดีออกไปหรือว่าใครเผลอทำอะไรไม่ดีใส่เราที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้อันนั้นก็เป็นความเหนื่อยอันหนึ่งเหมือนกันอยากรู้ว่าผู้วินภูมิใจอะไรในชีวิตนี้ที่สุดผมภูมิใจกับ achievement ตัวเองนะว่าตัวเองได้ทำหลายอย่างมากๆเลยหลายๆงานเราก็คิดกับตัวเองว่าโหเราจะมีโอกาสได้ทำงานแบบนี้อีกสักกี่ครั้งวะในชีวิตอะซึ่งมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็รู้สึกหลายๆครั้งว่าตัวเองโชคดีอยากให้คนจดจำเราในมุมของศิลปินนักแสดงที่ทำงานแล้วไม่อายใครอยากให้คนรู้สึกว่าผลงานมีคุณภาพงานที่เราทำออกมามีคุณภาพแล้วในพาร์ทเพื่อนก็อยากให้รู้สึกว่าเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อคนหนึ่งต่อทุกๆคนที่เราได้เจอได้คบวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลกใช่ปะมี
1 เมสเสจละกันที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้กับโลกใบเนี้ยโดยไม่ได้สเปซิฟิกว่าเป็นใครอะแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเมสเสจนี้มันอาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งที่เขามาอ่านสมมติเป็นกระดาษที่มันวางอยู่อะไรเงี้ยอยากพูดอะไรลงไปในกระดาษแผ่นนั้นอยากรู้ด้วยว่าจะลงชื่อหรือไม่ลงชื่อคิดว่าไม่ลงชื่อด้วยผมว่าผมน่าจะเขียนว่าล้มได้นั่งพักได้นอนพักได้ท้อได้แต่ต้องลุกและเดินต่อนะเมื่อกี้ได้ฝากเมสเสจให้กับโลกใบนี้แล้วจริงๆมีผู้คน1 กลุ่มละกันที่มีข้อความบางอย่างที่อยากจะฝากไว้ให้กับภูวินเช่นกันค่ะแฟนคลับหลายๆคนน่ะเป็นคนที่เราไม่เคยได้เจอด้วยซ้ำใช่แต่เขารักเรามากอะเมสเสจจากเราแฟนคลับค่ะจริงๆอยากถามผู้วินเหมือนกันนะว่าผู้วินเคยถามตัวเองป่ะว่าทำไมผู้คนเหล่านี้แบบแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับของเราถึงรักเราเคยวิเคราะห์ป่ะว่าทำไมเขาในบรรดาศิลปินตั้งมากมายบนโลกใบนี้ทำไมเขาเลือกซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยเคยคิดนะแล้วก็แปลกใจนะคืออาจจะเป็นด้วยความเป็นตัวเราด้วยแหละเราคือผมไม่ใช่เป็นคนที่มีศิลปินที่ชอบไงก็เลยไม่ได้เข้าใจความรู้สึกนี้ขนาดนั้นแล้วก็หลายๆครั้งก็ตั้งคำถามนะว่าทำไมชอบกูวะ ก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นในตัวเองในทุกๆด้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นน่ะแต่ก็ดีใจมากๆที่หลายๆคนเลือกที่จะชอบเราแล้วก็ซัพพอร์ตเรามีอะไรอยากบอกทุกคนตรงนั้นไหมคะที่จริงๆก็คือเขาเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตั้งใจทำคลิปนี้ให้คุณก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ซัพพอร์ตแล้วก็ที่อยู่ด้วยกันมานะครับผมก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าหลายๆคนอยู่มานานบางคนอาจจะเพิ่งมาหรือไม่ก็ในอนาคตหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกันแต่ว่าผมว่าตรงนั้นไม่สำคัญผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มามีความสุขด้วยกันสุดท้ายแล้วภูวินก็อยากรู้ว่าสมมติว่าแบบเธอสามารถเสกได้เลยให้มีโอกาสทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นงานศิลปะ1 อย่างอะไรเงี้ยเธออยากทำอะไรที่สุดอยากมีเพลงหนึ่งที่คนร้องได้ทั่วโลกอันนั้นน่ะน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดละทำนะเดี๋ยวจะรอฟังค่ะเดี๋ยวช่วยแชร์ขอบคุณครับแล้ววันนี้ก็คือภูวินกับลาสเปอร์ค่ะมีอะไรอยากฝากไหมแบบผลงานหรืออยากจะป้ายยากาแฟอีกสักรอบครับผม ก็ขอฝากด้วยครับผมกับBirdie Barista Creamy Latte แล้วก็ Espresso Shot นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านชั้นนำทั่วไปนะครับผมแล้วมีผลงานอะไรที่อยากฝากเป็นพิเศษไหมจ๊ะขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ถ้าในวันที่เทปออนก็ซีรีส์วันถัดไปเลยนะก็ฝากมีสติแล้วลูกพีชนะครับผมทุกวันเสาร์เวลา 20:30 ทาง GMM25 สามารถดูย้อนหลังได้iQIYI นะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง Scarlet Heart Thailand น่าจะได้ดูกันในปีนี้นั่นก็ฝากด้วยครับผมแล้วก็ฝากผลงานเพลงทาง Riser Music ด้วยครับคิดว่ามีผลงานอีกมากมายที่จะให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของภูวินนะคะก็ฝากภูวินด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ขอบคุณภูวินมากๆที่มารายการของพวกเรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากค่ะขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วถ้าสมมติว่าอยากให้ใครมาคุยกับเราในรายการลาสเปอร์ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะวันนี้บ๊ายบายเป็นคำถามที่คนอยากฝากถามมาเขาบอกว่ามีสติหน่อยคุณทีให้อะไรกับภูวินครับโอ้มีสติหน่อยคุณทีให้อะไรกับผมวะให้สติ ยังไงให้สติคือรู้สึกว่าแบบเป็นซีรีส์ที่ถ่ายแล้วสนุกมากเลยผมได้อะไรเยอะนะจากตัวละคร2ตัวนี้แล้วก็เอาจริงๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ก็คือเราได้ร่วมงานกับหลายๆคนแล้วก็เป็นประตูที่เปิดโอกาสให้เราได้ไปเจอกับคนอีกมากมายเหมือนกันก็ขอบคุณมีสตินะคุณทีมากๆเลยจริงๆขอบคุณครับ